เจอว่าวพี่ๆเขาเล่นว่าวอยู่เดี๋ยวเราจะไปพานักเรียนเล่นว่าวกันค่ะในทุ่งนาไปค่ะไปเอาว่าวกับพี่เขาไปฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้เล่นมาฝั่งนี้ลูก这一次我真的睡着了。